รู้หรือไม่ว่ายอดเขาแห่งลมกรดสถานที่ที่มีลมแรงที่สุดในโลกสถานที่ที่บันทึกความเร็วลมบนพื้นผิวโลกได้สูงสุดอย่างเป็นทางการนั้นไม่ใช่พื้นที่เขตร้อนหรือเขตขั้วโลกแต่เป็นยอดเขาเมาวอชิงตันในรัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีตรวจอากาศที่ท้าทายสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งโดยเมื่อวันที่ 12 เมษายน คศ 1934 ทีมงานได้บันทึกความเร็วลมสูงสุดไว้ที่น่าทึ่งถึง 372 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 231 ไมล์ต่อชั่วโมงซึ่งความเร็วลมระดับนี้เทียบเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับ 5 ที่รุนแรงที่สุดหรือแม้กระทั่งเร็วกว่าความเร็วสูงสุดของรถแข่งสูตรหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดลมรุนแรงขนาดนี้เป็นเพราะภูมิศาสตร์เฉพาะของยอดเขาแห่งนี้ที่ตั้งอยู่ในแนวปะทะของระบบอากาศสำคัญจากหลายทิศทางโดยทำหน้าที่คล้ายกับช่องทางดักลมวินทันเนลที่บีบอัดและเร่งความเร็วของลมเมื่อมันพุ่งชนแนวเทือกเขาทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศที่รุนแรงและคงที่เกือบตลอดทั้งปีและแม้ว่าสถิตินี้จะถูกทำลายด้วยเครื่องมืออัตโนมัติในภายหลังแต่ก็ยังคงเป็นสถิติโลกที่บันทึกโดยมนุษย์โดยตรงที่จุดสังเกตการณ์จนถึงทุกวันนี้